สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิววันนี้นะครับก็จะรีวิวสิ่งที่อาจจะแตกต่างออกไปจากปกติบ้างนะครับนั่นก็คือต้นไม้นั่นเองนะฮะจริงๆก็ต้องเล่าก่อนนิดนึงนะครับว่าผมเนี่ยถือว่าคือผมมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็สะสมพันธุ์หลายๆต้นไม้เนี่ยพันธุ์แปลกๆหรือว่าพันธุ์ที่หายากไว้อยู่บ้างนะครับก็สำหรับคนที่อาจจะสนใจเรื่องต้นไม้นะครับก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าหลังจากนี้ผมจะมีต้นอะไรมาให้ดูบ้างแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการแนะนำการดูแลการหาซื้อนะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆในการดูแลต้นไม้นะครับเพราะว่าอย่างยุคนี้เนี่ยผมว่ากำลังอินเทรนด์เลยนะฮะเพราะว่าจะมีข่าวเรื่อง PM 2.5 มีข่าวเรื่องต่างๆนะฮะผมว่าหลายๆคนก็อาจจะเริ่มมองหาไม้ฟอกอากาศกันมาไว้ที่บ้านมากขึ้นนะครับซึ่งก็วันนี้นะครับก็จะเริ่มประเดิมกันด้วยต้นนี้เลยนะครับก็อาจจะเป็นต้นที่เอาจริงๆก็ไม่ใช่ต้นที่หาซื้อได้ง่ายสำหรับการประเดิมคลิปรีวิวต้นไม้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็จะมาแนะนำจากต้นเล็กๆก่อนละกันนะครับต้นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นต้นที่จริงๆหลายๆคนเนี่ยจะเคยได้ยินชื่อมานานมากแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นพันธุ์พิเศษนะครับนั่นก็คือต้นมอนสเตรานั่นเองนะครับจริงๆหลายๆคนถ้าเกิดพูดถึงมอนสเตราเนี่ยเราจะนึกถึงต้นไม้ใหญ่ๆใช่ไหมฮะต้นใหญ่ๆใบใหญ่ๆแฉกๆแบบใบแบบมันแฉกๆมีรูแบบนี้นะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นต้นมอนสเตราพันธุ์พิเศษนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่เป็นใบด่างแล้วก็เป็นพันธุ์ที่ถือว่าหายากมากที่สุดพันธุ์หนึ่งของมอนสเตรานะครับแต่ก็ยังไม่มากมันจะมีพันธุ์หายากมากกว่านี้นะฮะแต่อันนี้ก็คือถือว่าระดับร้านทั่วๆไปเนี่ยคือร้านขายต้นไม้ทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยได้เจอละนะครับก็คือถ้าชื่อเต็มๆเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือ Monstera albo boschiana นะครับก็ชื่อยาวมากเลยนะครับแต่ก็เขาเรียกง่ายๆกันว่า Monstera albo นะครับ Monstera albo เนี่ยต่างกับ Monstera ธรรมดายังไงอย่างแรกเลยก็คือความไซส์ของมันนะครับมันจะเป็นไซส์เล็กลงมานะครับใบจะไม่ใหญ่เท่าแล้วก็มันจะถือว่าเป็นไม้เลื้อยที่เลื้อยได้เร็วกว่ามากอย่าง Monstera เนี่ยเราเห็นไอ้ต้นใหญ่ๆจริงๆมันเป็นไม้ที่มันต้องเกาะอยู่บนต้นไม้นะฮะแล้วก็เลื้อยไปตามต้นไม้ตามเสาตามอะไรเนี่ยเขาถึงจะขยายพันธุ์ได้เร็วนะฮะแต่ไอตัวเนี้ยมันก็จะมีความแบบเลื้อยเหมือนกันก็คือพอมันโตขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะแทงยอดใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงข้อมันแทงขึ้นมาทีละใบทีละใบเหมือนพลูเหมือนตระกูลพลูด่างอะไรแบบนี้นะฮะถ้าเกิดเรามีต้นไม้หรือมีหลักอะไรให้มันเลื้อยเนี่ยมันก็จะพันรอบหลักไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นนะครับก็ตัวเนี้ยตัวอัลโบเนี่ยก็ถือว่าโตได้เร็วกว่าแล้วก็เลื้อยได้เร็วกว่ามากๆนะครับแล้วก็ขนาดก้านของมันเนี่ยแต่ละใบจะอยู่ห่างกันมากกว่าตัวมอนสเตราปกตินะครับซึ่งตัวอัลโบเนี่ยข้อดีของตัวอัลโบเนี่ยก็คือมันจะเป็นไม้ด่างที่ใบสวยมากนะฮะอย่างใบเนี้ยอันนี้แพทเทิร์นใบด่างของมันเนี่ยอันนี้เขาเรียกแบบเป็นกึ่งใบหินอ่อนแล้วก็กึ่งฮาร์ฟมูนนะครับฮาร์ฟมูนคือจะเป็นศัพท์ที่เรียกแบบพวกไม้ที่มันเป็นใบด่างแบบข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่งเขียวนะฮะอย่างตัวเนี้ยก็เกือบจะเป็นฮาร์ฟมูนแบบคอมพลีทละเพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยขาวนะฮะส่วนด้านหนึ่งก็มีเขียวแต่ก็จะมีแบบประกายมีแบบเกล็ดหินอ่อนอะไรนิดหน่อยนะครับก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นฮาร์ฟมูนที่แบบเพอร์เฟกต์ซะทีเดียวนะฮะแต่อย่างอันเนี้ยก็จะแบบกระจายกันทั่วไปนะครับแบบนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นลายด่างอีกแบบหนึ่งที่ก็สวยดีนะครับสำหรับคนที่ชอบลายแปลกๆลายหินอ่อนเนี่ยผมว่าจะชอบพวกต้นไม้ใบด่างนี้มากๆนะฮะอย่างอันนี้ก็ด้านที่เป็นสีขาวเนี่ยก็สวยงามดีซึ่งไอ้พวกนี้มันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเวลาเราเลี้ยงนะฮะใบมันก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึงแต่ว่าลักษณะการโตของมอนสเตราเนี่ยมันจะโตที่ใบใหม่คือหมายความว่าเวลาเราเห็นใบแบบนี้มันจะไม่ได้ใบเนี้ยมันจะไม่ได้กลายเป็นใบไซส์แบบนี้ได้นะฮะมันจะโตขึ้นมาอีกนิดเดียวค่อยๆโตแต่ว่าใบใหม่เนี่ยที่งอกขึ้นมาตรงนี้ฮะมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยไอใบเล็กๆพวกนี้มันก็จะผลัดใบทิ้งใบไปนะครับสุดท้ายเราก็จะได้ต้นไม้ที่ฟอร์มใหญ่ๆนะครับซึ่ง Monstera albo เนี่ยต้องบอกว่าเป็นต้นไม้ที่มีราคาค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับอย่างไซส์เนี่ยไซส์เล็กๆเนี่ยนะครับก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 2-3,000 บาทได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นไซส์ใหญ่ที่มีประมาณ5ใบ8ใบนะฮะอันนี้ขายกันประมาณในราคาเกือบหลักหลายๆพันนะฮะคือใหญ่มากๆเนี่ยก็อาจจะมีเกินหมื่นก็มีนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับซึ่งตัวมอนสเตราเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่ฟอกอากาศได้นะครับคำว่าฟอกอากาศเนี่ยต้องอธิบายนิดนึงนะฮะคือต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้ฟอกอากาศแบบคือเหมือนเครื่องกรองอากาศที่แบบดูดฝุ่นเข้ามาแล้วก็กรองให้อากาศเป็นปกติมันจะไม่ได้ทำงานแบบนั้นนะครับแต่หลักๆเนี่ยการฟอกอากาศต้นไม้เนี่ยมันจะมีหลายแบบมากเลยแต่โดยพื้นฐานนะฮะแบบเอาแบบง่ายๆเลยนะฮะ
อย่างแรกก็คือมันจะสามารถดักจับฝุ่นที่แบบฝุ่นที่มันลอยในอากาศเนี่ยมันจะมาเกาะตามใบได้นะครับทำให้คือไอ้ฝุ่นพวกนั้นปกติมันก็จะไปเกาะตามพื้นตามที่เราสูดดมใช่ไหมครับคราวนี้มันก็จะมาเกาะตามใบพวกนี้แทนซึ่งแน่นอนว่าอาทิตย์2 อาทิตย์เราก็ต้องมาเช็ดนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ใบมันใหม่ใบมันสะอาดนะครับมันก็จะช่วยดักจับฝุ่นได้ประมาณหนึ่งหรือต้นไม้บางประเภทนะครับมันจะมีการดูดสารพิษต่างๆเช่นฟอร์มาลดีไฮด์หรือว่าสารแบบต่างๆอันตรายทั้งหลายดูดเข้าทางใบเลยอันนี้จะดูดเข้าโดยตรงแล้วก็ลงไปย่อยในดินนะครับซึ่งอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการดูดสารพิษต่างๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่าเรื่องการฟอกฝุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นออกแนวฟังก์ชันแบบฝุ่นก็เกาะตามใบคือดักจับฝุ่นอะไรแบบนี้มากกว่ามันไม่ใช่ฟอกอากาศแบบฟอกฝุ่นแบบนั้นเหมือนเครื่องกรองนะครับยังไงเราก็อาจจะต้องคือคงไม่ได้ช่วยได้เต็มที่นะฮะก็ลองดูกันได้นะครับซึ่งตัวมอนสเตอร่าอัลโบนะครับการดูแลจริงๆก็ดูแลอัลโบเป็นไม้ที่ดูแลค่อนข้างยากนิดนึงนะครับก็คือต้องเจอแสงแบบไม่ได้เป็นแสงโดยตรงนะฝรั่งเขาจะเรียกว่า indirect sunlight นะครับก็คือเป็นแสงสว่างอย่างตอนนี้มีแสงเข้ามาทางด้านนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นแสงที่สว่างค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็ดินต้องดินร่วนๆต้องไม่ใช่แบบดินไม่ใช่ดินเพียวๆต้องผสมแบบพวกหินพวกทรายให้มันระบายน้ำได้ดีมากๆนะฮะเขาจะไม่ชอบน้ำขังก็คือเทน้ำลงไปปั๊บเนี่ยน้ำต้องระบายออกทางก้นได้เร็วนะครับแล้วก็วางในห้องนอนได้นะครับแต่ว่าห้องควรจะมีแสงแดดส่องถึงแล้วก็แสงสว่างเนี่ยเข้ามาโดนใบบ้างนะครับแต่ไม่ต้องเอาแดดมาปะทะใบโดยตรงนะครับรดน้ำจริงๆรดน้ำเนี่ยเดี๋ยวต้องมีอีกคลิปหนึ่งที่พูดถึงการรดน้ำอีกยาวเลยนะฮะแต่บอกเลยว่า 3-4 วันรดทีก็ได้นะครับถ้าเลี้ยงในห้องนอนถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในที่ที่แบบแอร์โฟลว์ดีมากๆแดดส่องมาแรงมากอากาศอบมากๆนะครับ2-3 วันรดทีเลยนะครับบางทีอาทิตย์ละครั้งก็ยังได้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอธิบายเรื่องการรดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นก็สำหรับคนที่สนใจนะครับก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับ Monstera Albo นะฮะทางกลุ่มต่างๆนะครับกลุ่มขายพันธุ์ไม้ด่างต่างๆหรือว่าทาง Facebook หรืออะไรแบบนี้นะครับร้านต้นไม้ใหญ่ๆหน่อยก็น่าจะพอมีนะครับก็ Monstera Albo นะครับลองไปหามาเลี้ยงดูได้นะครับเป็นต้นไม้ที่สวยมากๆเลยแล้วก็ทุกคนน่าจะติดใจกันเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีต้นไม้ตัวอื่นๆพันธุ์อื่นๆมาแนะนำกันอีกนะครับยังไงก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ